San Francisco. Let's get started first. Let's try.ตอนนี้นะคะเรากำลังต่อคิวเพื่อจะขึ้นรถรางกันนะคะตอนนี้คิวก็ยาวมากเราก็ต่อกันประมาณ20 นาทีได้แล้วนะคะเนี่ยตอนนี้คนต่อคิวกันแบบว่ายาวเหยียดเลยหนาวค่ะพอมาปุ๊บเขาก็จะนี่ค่ะด้วยความที่มันเป็นทางกลับรถไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้มันก็จะหมุนได้จะเหมือนกลับรถไปในตัววันนี้มันคือต้นสายเลยไม่จอดแล้วไม่จะเป็นนวลค่ะคนหมุนเองนี่แหละค่ะเราน่าจะได้ขึ้นคันนี้กันแล้วนะได้ขึ้นไหมคะวันนี้ This is a cable car that we are going to break a round trip. Start from the power station. Here we go. There we go. We go.ไม่เคยเห็นแมวน้ำที่อเมริกาค่ะแต่แมวน้ำที่อื่นแต่ตัวเอง He didn't. I've been looking at him too. Not me. I've been looking at him. You want me to snap a photo for you, or you